โกรทฮอร์โมนมันไม่หลั่งโกรทฮอร์โมนหลั่ง4 ทุ่มถึงตี 2มึงมาสะกิดอะไรเราตัดสินใจว่างั้นมึงไปออกหาข้างนอกเลยไม่โกรธด้วย โอ้ my god กลัวพูดฉันเสียเซลฟ์หลังจากนั้นหนูก็ร้องเสียงดังอย่างเงี้ยพี่แพนคะพร้อมไหมคะสิ่งต่อไปคืออะไรคะ ช็อกโกแลต โอ้ my god ถูกต้องค่ะต่อไป Welcome to หวานหยดย้ำให้ฟินยกคู่ยินดีต้อนรับพี่แพทย์ณภาค่ะ อันนี้มาถูกรายการป่ะ ถูกค่ะ ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตั้งแต่รายการที่แล้วอยู่กับติเมื่อไหร่ฉันจะดูเรียบร้อยทุกที ใช่แล้ว ฉันจะดูเหมือนแบบฉันเหมือนภาพพับไว้อะ คือวันนี้ทุกคนมันมีธีมแบบหวานหยดเยิ้มเราก็จะเปรียบเทียบกับเซ็กส์พี่แพทย์ด้วยความที่เซ็กส์เนี่ยก่อนที่เราจะได้แบบชิมลิ้มรสหรืออะไรเราก็ต้องใช้ทุกเซนส์ของเราแล้ววันนี้ที่อยากจะโฟกัสคือของ Durex เนี่ยเขาอยากให้ pleasure มันเป็นของผู้หญิงด้วยเพราะบางคนคิดถึงเรื่องบนเตียงเขาจะคิดว่าผู้ชายต้องถึงจุดสุดยอดผู้ชายต้องได้ความสุขแล้วผู้หญิงล่ะแล้วก็เลยพูดถึงเรื่องความฟินก็จะมี Durex Chocolate แล้วก็ Durex Strawberry นะคะตัวนี้และแค่นี้ไม่พอเรามีตัวใหม่ด้วยค่ะเป็น Cool Mint อยากรู้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังได้เลยค่ะขอถามเรื่องนี้ก่อนแฟนคนปัจจุบันของพี่แพทตอนนี้ตอนแรกเห็นว่าพี่จะแนะนำให้น้องสาวตัวเองแต่ทำไมได้เป็นผัวเราซะงั้นนะคะ มันสวยล่ะมันแซ่บมันสวยมันแบบออร่ามันจับวิงวิงวิงผู้ชายชูสไอจริงๆตั้งใจจะดิวแบบว่ามาออกรายการเหมือนที่เธอดิวฉันมาออกรายการรายการมันเกี่ยวกับความโสดอะเนอะก็ต้องถามเขาว่าเขาโสดไหมเขาก็บอกว่าโสดฉันก็ถามเขาว่าสเปคเขาเป็นอย่างไรเขาก็บอกอธิบายไม่ได้ฉันก็เลยลองส่งรูปยายนับที่มาออกรายการเธอยายนับกับยายแพทไปซึ่งเราโคละโหมดกันอยู่แล้วสวยน่ารักกับสวยโอสวยแก่อย่างฉันก็ชอบอันไหนผู้ชายชูสเปคเป็นยายแพทแต่ลืมไปอายุก็เลยลองถามอายุนางว่าลูกหนูอายุเท่าไหร่จ๊ะนางก็บอกว่าตอนที่คุยกันคือนางเพิ่งจะเข้า21 My Lord ใช่ก็คือห่างกัน14 ปีฉันก็เลยบอกว่าต้องยายนับแล้วเพราะยายนับอายุเท่าเขาต้องยายนับแล้วแต่ผู้ชายก็คือยังยืนยันว่าเขาพูดเลยว่าถ้าผมต้องคุยกับใครสักคนผมขอคุยกับพี่ได้ไหมครับคุยกันไปคุยมา3 ปีอะพอเราลงดีเทลไปแล้วว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยๆเขาก็โยกย้ายมาอยู่บ้านฉันเลยหุยประเด็นนะตอนแรกหนูว่าจะแรงแต่ว่าความเป็นพี่แพทก็ความรักมันเหมือนแบบแค่อยากได้ใครสักคนที่มาแบบอยู่ข้างๆกันซัพพอร์ตตัวเองได้ดูแลตัวเองได้รวมถึงลูกของตัวเองก็ดูแลได้ทีนี้การจะคุยกับใครสักคนคือเราไม่ได้มีแผนอะไรละคืออย่างติอาจจะมีว่าฉันอยากแต่งงานฉันอยากมีบุตรกี่คนแต่อันนี้ไม่มีในไอเดียละพอตอนเจอเขาเขาก็ถือว่าโชคร้ายเหมือนกันนะเพราะเราไม่มีไอเดียนั้นแล้วเผื่อเขาอยากมีแล้วเราไม่อยากมีคือมันต้องนั่นแหละเขามาเจอกับคนที่แบบผ่านหมดแล้วแต่ตรงนั้นที่ยืนหยัดได้คือเขาไม่เคยเรียกร้องเขาไม่เคยร้องขอคือเขาก็เหมือนแบบว่าแอบเข้าใจยายนี่นิดๆมันคงผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยแต่เมื่อเวลามันใช่เขาไม่ได้ร้องขอแต่เราให้คนนี้แหละที่เป็นคนที่เราคิดว่าขอให้แบบในทุกๆวันได้เจอเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เราหันไปแล้วบอกว่าโอเคไปแต่งงานกันไหมไปแต่งงานกันไหมSo basically พี่คือคนที่บอกผู้ชายเลยว่าฉันพร้อมแล้ววันนี้ใช่แล้วยายคนนี้ของดีคืออะไรเขาก็เคยตอบในรายการว่าเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มันคือที่สุดในชีวิตเขาคำนี้คือสำคัญมากคือเมื่อผู้ชายเห็นค่าของเรามากๆนั่นแหละสิ่งที่เราจะได้รับคือเขาบอกเขาจะพูดเลยว่าเขาไม่รู้เขาจะหาผู้หญิงที่สวยรวยเก่งและเป็นคนดีได้ขนาดนี้ยังไงถ้าวันนี้เขาไม่อดทนแล้วลองอยู่กับผู้หญิงนี้แล้วเข้าใจผู้หญิงนี้เขาไม่รู้เขาจะหาได้แบบนี้อีกวันไหนเด็กตอนนั้น21 ปีมันเหมือนกับม้าที่แบบว่าพอวิ่งมันอย่างเงี้ยงานหนักเลยทำยังไงก็คุยกันหนักเหมือนกันคือเราก็เหนื่อยแล้วกับการใช้ชีวิตเราแค่หันไปเจอลูกแล้วว่าเราก็ใช้มาสุดเหมือนกันหมดลูกเราก็คือค่อนข้างเสื่อมตัวลงแล้วด้วยคือเราก็รู้สึกว่า energy เราไม่มีแล้วเราไม่มี energy เลยแต่เราอาจจะลืมนึกไปว่าเขายังมี energy เยอะมากอยากอยู่นิ่งๆแต่พอไปอยู่คนข้างๆหัวข้างเราก็คือไม่เข้าใจคือใน IG มึงเซ็กซี่มากใช่ใน IG ก็แบบว้าวอยู่ในรายการมึงปากแซ่บมากแจ๋วมากปรากฏมาก็คือว่าไงไปทำบุญไหมวันนี้ เข้านอน3 ทุ่มครึ่งงงแล้วทุกคนพูดอย่างนี้ในวงการนะเวลานี้เลยคือตอนแรกมันก็เป็นปัญหาว่าเขาก็สะกิดส่วนอันนี้คือจะนอน หลังๆมันเริ่มเป็นภาวะหงุดหงิดเราเริ่มไม่อยากให้เขาอยู่ในชีวิตละ
หนักไหมเราเริ่มรู้สึกว่าโอเคไปกันไม่ได้ละไปกันไม่ได้เรื่องนี้มันอะไรวะทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องนี้เหนื่อยตื่นเช้าจะนอน3 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวโกรทฮอร์โมนมันไม่หลั่งโกรทฮอร์โมนหลั่ง4 ทุ่มถึงตี 2มึงสะกิดอะไรเราตัดสินใจว่างั้นมึงไปออกหาข้างนอกเลยไม่โกรธด้วย ไปเลยไม่โกรธเลยไม่ต้องมาเล่าให้ฟังแล้วกลับมานอนบ้านไม่ติดฉันโอเคปล่อยฉันไว้ตรงนี้แค่มึงอย่ายุ่งกับกูใช่ป่ะซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจแล้วเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าเขาว่าไม่ได้เป็นคนติดเซ็กเขาไม่ได้อยากจะต้องปล่อยของไปเรียบไปลาดเขาอยากมีกับคุณเราก็อุ๊ยใช่ผู้ชายเขาดีไซน์ให้คุณถูกแต่ว่าอันนี้ก่อนเขาตรงนี้ก่อนคือพอเรื่องอย่างเงี้ยมันต้องไปถามผู้รู้ไหมคะแล้วผู้รู้ไม่ใช่คนที่อายุมากกว่าเรานะน้องนาวเห็นว่าเป็นคนที่ให้โคนละแบบมีวันหนึ่งมันอะออเดอร์ชุดแบบว่าชุดนอนไม่ได้นอนเนี่ยชุดเซ็กซี่อะเขามาโชว์ให้หนูดูในรายการเป็นชุดเซ็กซี่เปิดให้ดูชุดเซ็กซี่เชื่อไหมเคยหันไปถามผัวถ้าแม่ใส่อย่างเงี้ยพ่อว่าไงบอกมันจะนั่งขำกันไม่ได้ทำอะไรกันนะดิมันจะเป็นคนตลกทั้งคู่ ของเรามันเกิดจากแบบอารมณ์คือไม่ต้องมีอะไรบิ้วหัวแค่บางทีอะฉันแค่แบบเฮ้ยทาครีมข้างหลังโดแล้วนะจนเซ็กซี่ขนาดนั้นจนมันก็แบบเฮ้ยเป็นฉันสินะใช่เหมือนกับคนดีมาเจอกันด้วยนะเพราะว่าเขาคิดได้ไงมันมีหลายคนที่อาจจะรู้สึกแบบว่าฉันพร้อมแลกคือแบบว่าฉันจะไปเอาความสุขข้างนอกพร้อมแลกความรู้สึกกับเธอรักเมียนะแต่ความสุขของฉันมันสำคัญเพราะฉะนั้นขอแลกความเศร้าของเธอนั่นแหละแต่เขาไม่แลกทีนี้มันก็ต้องมายืดหยุ่นกันว่าโอ้ยทุกวันฉันก็ไม่ไหวก็จริงคุณแม่หนูตื่น6 โมงหนูเข้างาน7 โมงลูกหนูก็ต้องตื่นอะไรใดๆทีนี้ก็เลยต้องหาทริปเดือนนึงต้องมีทริปไปต่างจังหวัดเนี่ย2 ครั้งเพราะว่าลูกก็ได้แยกห้องด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าใน1 เดือนอ่ะเขาจะได้เจอยายแพทผู้เซ็กซี่2 ครั้งน่ารักเป็นแบบว่าก็น่ารักแต่ว่าพี่ก็ต้องจัดเต็มตอนนั้นก็คือต้องแบบเราแบบให้ในความแบบใช่มันหาทริปให้กูทั้งวันทั้งคืนสมมติว่าถ้าพี่แพทไปเจอแฟนชักว่าวพี่แพทจะรู้สึกยังไงเพราะผู้หญิงบางคนโกรธนะเห็นแฟนดูหนังโป๊ชักอยู่ไม่ได้นะเฉยผู้หญิงคนอื่นบอกว่าเธอจะไปไหนอยู่ยังไงห้ามออกอยู่กับฉันแล้วผู้ชายก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกเหมือนโดนขังแต่นี่คือแทบจะเชิญไปเลยอ่ะเขาเลยรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่รู้สึกโดนขังกับเธอไม่เคยเช็คโทรศัพท์ไม่เคยถามไม่เคยอะไรโทรผู้หญิงโทรเข้ามารับทำเป็นโกรธจริงๆเฉยๆอยู่ดีเฮ้ยผู้หญิงโทรหาให้มีละให้มันมีซัมติงนิดนึงให้มีอีเวนต์ถ้าวันนั้นถ้าเจอผัวชักคือตลกตลกเลยจะเป็นตลกเลยห้ามขำนะแต่ว่าห้ามเดินขำนะพี่จะมีโอกาสขำหรือเปล่าคะพี่แพทฉันไม่เคยเห็นไงแต่ฉันโอเคนะเพราะฉันก็เคยบอกว่าถ้ามันเรียนงูนบ้าก็ไปชักว่าวโอเคกูจะนอนพี่แพทหนูรู้ว่าพี่เป็นคนเซนส์แรงเป็นคนจับโกหกเก่งเพราะอาจจะเคยจับมาในอดีตหรือเปล่าคะจับในอดีตอะใช่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จับละวัยรุ่นขอฟังเรื่องวัยรุ่นสักอันได้ไหมที่มันแบบฟิลโทรอะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนเด็กๆเสร็จแล้วว่าโทรไปไม่รับ1 สายไม่เป็นไรโทรอีกรอบเสียงอูอี้ฟิลเหมือนจะนอนจริงหรือเปล่าไหนลองเปิดประตูให้ฟังซิฉันจำเสียงประตูบ้านเธอได้แป๊บเดียวนะมันไปเปิดประตูอะไรไม่รู้ไม่คุณไม่เป็นไรตอนนี้อยู่ไหนอยู่บ้านเหรอเคบายบายไปถึงหน้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้แต่เห็นรถจอดอยู่ใช่ปะบางคนสบายใจใช่ปะค่ะ no เอามือเอื้อมเข้าไปจับฝากระโปรงรถอีดอกอุ่นอยู่เลยมึงเพิ่งกลับเจ้ากูแน่นี่คือสมัยก่อนฉันวางมือแล้ววางมือจริงๆเพราะตอนนี้ไม่เช็คไม่ได้โทรศัพท์คืนนี้คือเช็ครถได้เลยงั้นตอนนี้นะคะเราจะมีเกมให้พี่แพทลองเซนดูว่าติช่าเนี่ยเล่าเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกก็คือมีเรื่องจริง2เรื่องเท็จ1เรื่องแรกครั้งหนึ่งหนูเคยไปที่ประเทศญี่ปุ่นและหนูก็ไปอยู่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมีคนอยู่เยอะมากเพราะตอนยังเด็กอยู่แล้วเงินไม่ค่อยมีเราก็เลยไปอยู่รวมๆกันแล้วเราก็ไปเจอผู้ชายเป็นฝอเลยนะตอนนั้นยังดื่มอยู่ก็เลยมาเล่นเกมกันพอมาเล่นเกมเสร็จปุ๊บก็มีอารมณ์ก็เลยลงไปแล้วข้างล่างปกติอ่ะหนูคือนอนอ่ะมันนอนที่พื้นแล้วมันนอนติดกันเราก็ตอนนั้นด้วยความที่ดรังมากแล้วผู้ชายก็อยู่ก็เลยอยากจะมีซัมติงกันหนูก็เลยมีซัมติงกันกับผู้ชายตรงนั้นข้างล่างแล้วข้างๆก็มีผู้หญิงคนหกปะเนี่ยหนูก็เริ่มแบบผู้หญิงคนนั้นเขาตกใจเห็นคนบั๊มกันเห็นคนปิ๊กกันแล้วปิ๊กกันข้างๆเขาตื่นมาร้องไห้บอกว่า please stop
นี่คือเรื่องแรกเรื่องที่2นะคะเรื่องที่2หนูก็อยู่กับแฟนเก่านั่งอยู่ในรถแล้วมันเริ่มมีอารมณ์you know แบบว่าคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปขับไปก็เขาก็เอามือมาถูขาเราก็แบบว่าเริ่มรู้สึกแบบว่ามันมีอะไรเปียกๆเกิดขึ้นในตัวเราแล้วก็รู้สึกว่า cannot wait ตอนนั้นอยู่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะก็คงเข้าไปจอดในที่หนึ่งเราก็เริ่มสิ่งที่เราชอบที่สุดนะคะก็คือไปหาปิกาจูเขาแล้วก็บอกว่าโอ้ปิกาจูมันทำไมตื่นเป็นมังกรเฮ้ยเราก็เลยลองชิมดูชิมไปชิมมาชิมไปชิมมาใช่ไหมคะก็มีคนมาเคาะกระจกแล้วเราก็เหมือนกับหัวมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะกดลงแล้วก็คุยคือเหมือนกับว่าไม่มีใครเห็นเพราะมันมืดพอดีหรืออะไรสักอย่างอะแล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ยอย่างนี้หายใจไม่ออกน้ำมูกน้ำลายคือแบบทุกอย่างน้ำตาคือมันแบบอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นมาอีกทีหน้าเราแบบมันแดงไปนิดนึงเพราะว่าอากาศไม่เต็มที่ค่ะแต่ก็รู้สึกแบบสบายใจดีโอเคอันนี้คือเรื่องที่2นะทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนเธอเล่าเรื่องจริงทุกเรื่องเลยเธอเก่งนะโอเคอันเรื่องที่3นะคะเรื่องที่3 หนูเคยเล่นหนังมวยปั้มพี่หนูกูไม่รู้เรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องโกหกคือพอโกหกก็ดูโกหกหมดเลยเรื่องจริงก็ดูจริงหมดเลยหนูเคยเล่นนักมวยปั้มณตอนนั้นเขาอยู่ที่โดมหนูก็เลยไปหาเขาบางทีแล้วก็ไปบั๊มกันตอนนั้นด้วยความที่หนูยังเกรงใจคนอื่นอยู่หนูก็ไม่ร้องเสียงดังหนูก็แบบอย่างนี้หนูก็จะไม่เสียงดังเลยแฟนหนูก็มาเล่าให้ฟังตอนนั้นว่าเพื่อนฉันเขามาถามฉันว่าทำไมตอนเธอมีอะไรกับแฟนเธอบ้างไหมทำไมแฟนเธอไม่มีเสียงดังเลยเราก็รู้สึกแบบโอ้ my godกลัวพูดฉันเสียเซลฟ์หลังจากนั้นหนูก็ร้องเสียงดังอย่างเงี้ยคือมันก็เยอะอย่างนั้นก็เลยผู้ชายแต่หลังจากนั้นเขาก็รู้แล้วว่าอ๋ออีพวกนี้เอากันอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะทำให้แบบแฟนเราพราวที่แบบว่ามาสาวมาก็ต้องมีแล้วเราก็แบบฟินสุดๆอะไรประมาณนี้3เรื่องนี้เรื่องไหนเป็นเรื่องโกหกเชื่อหรือไม่ว่าเธอโกหกหมดทุกเรื่องเป็นเรื่องจริงหมดทุกเรื่องเราเลยได้นี่จะเป็นสมัยก่อนมึงโดนแล้วนะฉันว่าเรื่องแรกเธอดูดึกนานอะมันนานมาแล้วหรอไอ้ญี่ปุ่นมันเป็นเรื่องจริงฮะใช่ผู้หญิงร้องไห้ข้างๆหนูแล้วเขาบอก please stop แล้วตอนนั้นหนูบอกว่า I cannot อย่าบอกนะว่าเรื่องร้องกับนักมวยปั้มเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงเรื่องที่โกหกคือเรื่องโบลจริงที่สุดที่ฉันรู้สึกกับเธอคือเรื่องในรถนั่นแหละคือเรื่องโกหกของหนูโถมึงเหมือนของจริงเลยเป็นคนที่พูดเรื่องจริงให้เหมือนโกหกและพูดเรื่องโกหกให้เหมือนเรื่องจริงโอเคเซนฉันใช้ไม่ได้ละเราข้ามไปอันหัวข้ออื่นเลยอยากรู้ว่าชีวิตนี้เอาทั้งชีวิตนะที่เริ่มมีแบบเพศสัมพันธ์หรือมีเซ็กซ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าออร์แกซึมเราฉ่ำขนาดไหนคะก็มีมันต้องมีอยู่แล้วแหละมันต้องมีถึงเราจะสตาร์ทช้าแต่เราก็มีจะรู้สึกแบบใช่เราต้องรู้จักแล้วเราชอบแบบไหนเราไม่ได้ทำให้อีกฝั่งหนึ่งชอบอย่างเดียวเราอาจจะต้องมีการคุยกันในระหว่างที่เข้าทำให้หรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องมีสื่อสารกันว่าคุณมาถูกทางแล้วดีใช่อย่าหยุดนะไปต่อเริ่มเลยแล้วอะไรที่ไม่ควรทำถ้าอยู่ในโมเมนต์นั้นมันก็ไม่ควรมีจังหวะติไม่ควรคือต่อให้แบบยังไม่ดีอาจจะแบบว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าใช่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไม่ดีเลยอย่างนี้ห้ามพูดพี่ว่าจริงๆแล้วอะความฟินของผู้หญิงทำไมมันถึงสำคัญคะมันจะทำให้เราอยากมีครั้งต่อไปก็นั่นไงมันจะทำให้กิจกรรมทุกอย่างมันโฟล์มากไม่งั้นมันจะไม่มีอยากครั้งต่อไปแล้วมันจะกลายเป็นว่าเหมือนหน้าที่เพราะอะไรที่มันกลายเป็นหน้าที่มันจะไม่มีความสุขมันบางทีมันก็ต้องบาลานซ์ให้ชีวิตคู่มันมีครบทุกด้านตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงเซตให้ฟินคือเมื่อกี้เราคุยกันมาแล้วว่าเปรียบเทียบนู่นเปรียบเทียบดีแต่ตอนนี้คือถ้าเกิดเราให้ลองเปรียบเทียบการกินยังไงให้ฟินมากขึ้นพี่แพทว่าก็คือต่างคนต่างกินนะเนาะถ้าในจังหวะที่คู่ชีวิตเราอะเป็นคนที่ไม่ต้องกินเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนไปไวหน้าที่นั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นของเขาที่ต้องละเมียดเราแทนแล้วทำยังไงให้จังหวะมันลงตัวแฟนของหนูค่อนข้างสโลว์นิดนึงเรื่องนี้อันนี้ใช้เวลาเราต้องเป็นคนกินมันมีเรื่องของแบบว่ากลิ่นมาช่วยนะพอมาพูดถึงเรื่องเซ็กส์อะคือเซ็ตมันเปิดหมดแต่ก่อนมันถุงยางอ่ะมันยังไม่มีเรื่องของกลิ่นส่วนใหญ่จะมีแค่ไซส์กับ texture กลิ่นมันยังไม่มาแต่ตอนนี้ด้วยความแบบเทคโนโลยีต่างๆแล้วเขาแบบเข้าใจผู้หญิงมากขึ้นว่าเธอก็อยากได้แบบว่ารสชาติใช่ไหมผู้หญิงก็อยากฟินใช่ไหมพี่รู้ไหมว่าสมมติตัวนี้ช็อกโกแลตดูเลยช็อกโกแลตตัวนี้เราก็จะรู้สึกถึงกลิ่นช็อกโกแลตไปด้วยเพิ่มสารโดปามีนระหว่างทำกิจกรรมจะได้แบบมันก็ดีนะมันก็เปลี่ยนกลิ่นนะมันเปลี่ยนกลิ่นเราก็จะได้แบบว่าอีกมูดนึงแล้วก็มีตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่คือสตรอเบอรี่นี่คือเป็นอะไรที่คลาสสิกสุดๆมันคือหอมหวานตัวนี้นะคะคือคูมินเป็นดูเร็กซ์คูมินให้ความเฟรชทุกคนตอนนี้มีเกมหนึ่งเป็นเกมสุดท้ายปิดตาทายกลิ่นว่ามันคืออะไรนะว่ามันคืออะไรได้มาหุยอย่างนี้ได้หรอพี่เฮ้ยเกินเป้าเอาดีๆไม่ใช่ให้ใครถอดกางเกงมานะ มันจะยากนะเธอนี่คือสิ่งแรกที่เราจะให้เขาดมกลิ่นนี่ใกล้ละมะม่วงไหมอะไรอ่ะ
ครีมชีสม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ ถูกต้องค่ะ นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงพี่แพทรู้นะต่อไปนะจ๊ะสิ่งนี้ทุกคนนี่เราจะให้พี่แพทดมนะตัวนี้ดมค่ะดูค่ะ กล้วยหอม ถูกต้องอันนี้นะคะอย่างที่มายัง 3มาละ สตรอเบอรี่ Oh my god yes เฮ้ยนี่คนหรือหมาวะเอาดีเฮ้ยนี่คนหรือหมาวะเอาดี สิ่งต่อไปนะคะนี่ใช่แล้วนะมิ้นท์มันมีกลิ่นมิ้นท์อะแต่ไม่รู้มันคืออะไรอะ มันคือไอศครีมมิ้นท์ช็อกโกแลตค่ะจมูกคือสุดยอดมากนะคะอันนี้ทุกคนเห็นนี่ไหมนี่นะโอเคมาช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตช็อกบอลที่ลูกชอบกินอะมันช็อกบอลไหมใช่จริงเหรอจริงเหรอเรียกกูไซบีเรียนพี่แพทพร้อมไหมคะสิ่งต่อไปคืออะไรคะช็อกโกแลต Oh my god ถูกต้องค่ะต่อไปตัวนี้ล่ะเหมือนแยมโรที่มีสตรอเบอรี่ข้างในอะเฮ้ยรู้ได้ยังไงอะเฮ้ยจริงเหรอแล้วตัวนี้ล่ะสุดท้ายละอันนี้มิ้นท์เลยมิ้นท์แบบฟิลสดชื่นอันนี้น่าจะเหมือนไอติมแท่งอะพี่แพทอยากดูไหมว่าเป็นยังไงถอดได้ยังถอดได้เลยค่ะถอดได้เลยที่นี่ที่ไหนอะ3 อย่างสุดท้ายอย่าบอกนะว่าใช่เธอเอาดูเล็กให้ฉันดมใช่เธอก็เลิศนะนี่ผัวยืนยิ้มแล้วล่าสุดเมียกูดมดูเล็กละไปลองได้ค่ะเป็นเปลี่ยนกลิ่นนะคะแต่กลิ่นอะไม่ฉุนอันนี้คือสำคัญแล้วกลิ่นก็คือเหมือนขนมจริงๆแต่ฉันว่าคูมินเลิศมันสดชื่นเลย you go for it คูมินตรงนี้ทุกคนหาซื้อได้นะคูมินสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะแล้วแต่เลยสาวๆคนไหนนะคะอยากเพิ่มอรรถรสตัวเองตอนแบบว่าชิมไอติมอยู่หรือว่าแบบว่าจุ๊บของเรานะใช้ถุงยางพวกนี้ได้เลยนะคะมันมีกลิ่นด้วยเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่คือให้เราแบบรู้สึกแบบมันฟินมากขึ้นอะถูกต้องกลิ่นมันมาช่วยอีกเซตนึงเสริมสร้างมวลทั้งหมดให้มันดีขึ้นคือมันทั้งปกป้องแล้วก็ฟินไปด้วยก็คือดูสบายใจเลยทีนี้ตัวนี้ก็ฝากด้วยนะคะพี่แพทมีคำถามยอดฮิตเลยด้วยความที่พี่สนิทกับลูกมากแล้วแม่หลายคนหรือว่าพ่อแม่หลายคนรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีวันหนึ่งที่ลูกจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเด็กเกิดมาได้ยังไงหรือว่าเรามีกันได้ยังไงอะไรเงี้ยมีโมเมนต์แบบคุยหรือว่าจะสอนเขายังไงคือณตอนนี้พอเรามีคุณพีมาอยู่ในชีวิตอะเราก็จะมอบหน้าที่นั้นอะให้เขาไปเลยคือแค่รู้สึกว่าเขามีเหมือนกันเขาน่าจะคุยกันได้แบบง่ายกว่าอย่างแรกอย่าทำให้ใครท้องแต่คือจะไม่ได้พยายามห้ามคือจริงๆอันนี้ห่วงโบราณแต่ก็ต้องยกให้พอมีคุณพีที่เขาเป็นวัยรุ่นเราห่างกันเยอะเขาถือว่ายังเป็นวัยรุ่นเขาก็จะมาให้ไอเดียกับเราว่าอย่าปิดกั้นให้เป็นรับฟังดีกว่าเพราะวันนี้ถ้าเราปิดกั้นอ่ะเขาจะไม่เลือกคุยกับเราแล้วทุกอย่างจะเป็นแอบจะเป็นซ่อนคราวนี้เรื่องมันจะเละเทะไปกันใหญ่เปิดแต่มีลิมิตแล้วก็สอนและให้ความรู้ดีกว่าคุณพีเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยให้พกถุงรู้สึกไม่โอเคเลยให้รู้จักปฏิเสธพี่ว่าสมัยนี้เหมือนกับผู้หญิงแบบยุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยพกถุงยางนี่เป็นยังไงอะคะคือเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วอะเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ตรงนี้มันห้ามกันไม่ได้ถ้าห้ามกันไม่ได้เราก็ต้องสอนให้เขาป้องกันตัวเองพกไปเหอะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพกไปเหอะไม่น่าอายหรอกก็ดูแลตัวเองไว้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราชอบอะไรใหม่ๆด้วยก็ลองได้นะเราจะเล่นเพลงกับมันก็สามารถทำได้นะคะเพื่อความฟินของตัวเราเองด้วยแล้วก็ความฟินมันไม่ใช่เรื่องของผู้ชายอย่างเดียวเพราะว่าผู้ชายเป็นสิทธิ์ที่จะต้องฟินอยู่คนเดียวผู้หญิงเราฟินได้เพราะเรื่องฟินเนี่ยต้องอินทั้งสองฝ่ายค่ะเนื่องด้วยวันสตรีสากลที่ผ่านมานะคะเพราะมีการสนับสนุนผู้หญิงมากขึ้นคือเราไม่ต้องมานั่งอายนั่งเขินแล้วเท่าเทียมมันแหละคือมันแล้วเรื่องของการเท่าเทียมน่ะคือความฟินด้วยนะถ้าเกิดอยู่ชอบอะไรแบบว่ารสชาติใหม่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่คูลมิ้นท์หรือช็อกโกแลตให้เรารู้สึกฟินมากขึ้น enjoy มากขึ้นก็พกถุงยางได้นะคะก็ขอบคุณ Durex ด้วยค่ะพี่คะช่วยฝากผลงานหรือมีอะไรตอนนี้เราก็ติดตามรายการได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแชร์ข่าวสาวสตรองหรือว่าทั้งใน Instagram แล้วก็ไลฟ์ TikTok นี่ก็คือไลฟ์เกือบทุกวันอยู่แล้วเข้าไปดูได้เจอกันอยู่แล้วส่วนละครก็รอติดตามกันต่อไปว่าจะออนปีนี้หรือปีหน้าแล้วใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะมาแชร์เรื่องฟินๆกันได้นะ See you ค่ะบ๊ายบายเดือนนี้แม่ไม่มีทริปแล้วนี่เขาใหญ่ก็สวยนี่สวยพัทยาไหมล่ะหัวหินนี่พ่อดูให้คือบันเลงแล้วมาได้ส่งคิวเป็นเดือนแล้วพี่แพรรู้ไหมว่าปกติอ่ะหนูไม่รู้ว่าคนเขาเอากันตอนไหนนะคือหนูไม่รู้หรอกสามีเธอตลอดเวลาหรอ I'm not all the time แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเอากันตรงไหนแต่ทีนี้ทุกครั้งที่ไปทริปหนูจะรู้แล้วนะใช่มันจะว้ายแต่แล้วคุณแม่ทำยังไงดีก็นั่นแหละหนูจะรู้คือปกติหนูบอกพินพอยต์ไม่ได้ว่าพี่แพทมีวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็หนูไม่ได้ไปนั่งคิดด้วยเนาะพวกคนแบบดูกับแบบพินพอยต์ของฉันน่ะถ้าเดือนไหนฉันส่งคิวไปอ่ะแล้วผู้จัดการไม่มีลงไปพัทยาเลยเอาแล้วเดือนนี้ไม่ไปไหนเลยไม่อยากไม่มีไปไหนเลยบอกโอ้ยเดือนนี้มัน
มันจึกจักไปหมด แล้วนางก็อดทนเป็นเดือนก็มีนะ อุ้ย เฮ้ยนางเลิศ